ก็เชิญชวนคณะสงฆ์คณะศรัทธาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มในพิธี9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จในภาคบ่ายก็เป็นงานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกันเนื่องในมหามงคลวโรกาสแห่งเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 อันเป็นปีมหาปีติยินดียิ่งของมหาชนชาวล้านนาและชาวไทยผู้มีจิตเลื่อมใสเปี่ยมล้นด้วยพลวะศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอีกทั้งเป็นปีที่เวียนรอบมาบรรจบครบ144 ปีชาตการแห่งพระครูบาสลีวิจัยพระตนบุญตนยิ่งใหญ่ในเมตตาธรรมวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมเจริญพรสาธุชนนักศีลนักบุญพุทธบริษัททุกท่านร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาตามแนวสติปัฏฐานสี่สวดพระคาถาปารมี10 ทัศตามฮีทอยแห่งพระครูบาสลีวิจัยและสดับรับฟังพระเทศนาธรรมโวหารจากองค์พระมหาเถระผู้แตกฉานในอรรถธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปโดยจะเริ่มงานพิธีมหามงคลนี้ในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2565 เป็นวาระการครั้งที่ 1 ไปตราบกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ก่อนวันป่าเวณียี่เป่งลอยกระทงเชียงใหม่รวมได้วาระมหามงคล10 วาระ10 มหาปารมีปวงท่านมหาศรัทธานาบุญผู้มีความสนใจเข้าร่วมพิธีทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาสั่งสมปารมีทั้ง10 ทัศอันมีทานปารมีเป็นต้นและมีอุเบกขาปารมีเป็นที่สุดนั้นขอน้อมเจริญพรร่วมพิธีได้ที่พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และท่านที่มีจิตเจตจำนงประสงค์ใคร่ร่วมบำเพ็ญมหาทานปารมีถวายกันเทศแด่พระมหาเถระผู้แสดงพระธรรมเทศนาและถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนั้นขอน้อมร่วมทำบุญหรือแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์081-883-8752หรือที่ท่านพระครูปริยัติกิจจาภิวัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโทรศัพท์089-264-2485ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอมหาพลานิสงส์อันจะเกิดแต่เนื้อนาบุญอันบริสุทธิ์ของมหาศรัทธาทุกท่านอีกทั้งพระพุทธปารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระศรีสันเพชรหรือหลวงพ่อโตที่สถิตสถาพรเป็นองค์พระประธานอยู่ณพระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารอีกทั้งอานุภาวะแห่งองค์พระพุทธสิหิงค์พระสิงห์หลวงและอำนาจแห่งพระปารมีทั้ง10 ทัศของพระครูบาสลีวิจัยจุงเป็นพลวะปัจจัยอันยิ่งโยชน์นำมาซึ่งความรุ่งโรจน์แห่งดวงจิตพิสุทธิ์น้อมนำทุกท่านฮืออิ่มเอมเอิบอิ่มดำดิ่งสู่วิมุตติธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธะกอบด้วยทั้งสัพพสันลภางกายอันบริสุทธิ์บริบูรณ์
ด้วยอายุการอันเป็นทิพย์มีวรรณพิสิทธิ์พันพุทธพองใสมีความสุขกายสบายใจด้วยทั้งพลานามัยพรั่งพร้อมสรรตาบรอดเถิงเติงตันยังอมตะมหาเนรพานอันเป็นที่สุดเสี่ยงแห่งอาสวะกิเลสในวัฏสงสารต่อการภายหน้านั้นจงทุกท่านทุกคนแด่เตอสาขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์บทที่62ตัวเงินตัวทอง
ใจทำไงไล่ล่ะทั้งคงเราเกิดเลี้ยวก็ต้องตายอ้วทำงานหนักมาตลอดชีวิตเหลือเวลาอีกแค่3 เดือนก็ขอมาอยู่กับพระขอยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเวลาตายจะไล่ตายตาหลับห่วงลูกหลังเลี้ยวตายตาไม่หลับน้องชายเท่าแก่เสงว่าดีจริงโยมเตี่ยคิดได้อย่างนี้ดีมากๆเลยเราต้องยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเพราะนั่นเป็นที่พึ่งที่แท้จริงดังพระพุทธวจนะว่าท่านอัญเชิญพระพุทธวจนะมากล่าวให้คนทั้ง3ฟังดังนี้มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและลุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลยนั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์8อันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้งั้งอ้วคิดถูกเลี้ยวใช่ไหมที่มาหาทั้งอ้วสำบายเลี้ยวไม่กลัวตายอีกต่อไปเลี้ยวเท่าแก่บกกล่าวอย่างยินดีท่านพระครูออกแปลกใจที่เห็นเขาไม่ทุรนทุรายเช่นคนทั่วไปที่เป็นมะเร็งจึงถามขึ้นว่าโยมเตี่ยไม่ปวดหรืออาตมาเห็นคนเป็นมะเร็งเขาปวดร้องโอยโอยกันแทบทั้งนั้นปวกสิทั้งทำไมจะไม่ปวกแต่ที่อ้วไม่แสดงอาการทุรนทุรายเพราะทั้งช่วยอ้วอาตมาช่วยโยมเตี่ยอย่างไรหรือท่านเจ้าของกุฏิไม่เข้าใจช่วยสิทั้งช่วยอ้วมากจริงๆอ้วถึงอยากมาตายกับทั้งเฮียเสงหรือช่วยอธิบายให้ทั้งฟังหน่อยอ้วเหนื่อยเขายั้งปากไว้ทันไม่เช่นนั้นคำว่าชิกหายเลยก็จะต้องเล็ดลอดออกมาตั้งแต่พี่ชายสอนกรรมฐานให้เขาลดละพรุสวาจาลงไปได้โขทีเดียวคืออย่างนี้ครับหลวงพ่อเท่าแก่เสงอธิบายตอนที่เขาป่วยผมก็หมั่นไปเยี่ยมเขาตอนนั้นเขามีอาการทุรนทุรายมากร้องโอดโอยจนถูกนางพยาบาลดุเอาบ่อยๆลูกหลานไปเยี่ยมก็ด่าจนพวกเขาไม่ไปเยี่ยมพอพวกเขาไม่ไปก็ด่าอีกผมก็เลยค่อยๆสอนกรรมฐานให้วันละเล็กละน้อยเริ่มตั้งแต่ให้ฝึกกำหนดปวดหนอปวดหนอเขาก็พยายามทำตามพออาการปวดทุเลาลงผมก็ให้เขาหัดกำหนดพองยุบเรียกว่าเรียนกรรมฐานบนเตียงคนไข้เลยแหละครับเขาก็ทำตามแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆลูกหลานมาเยี่ยมก็เลิกด่าเขาอยู่โรงพยาบาล2 เดือนหมอเจ้าของไข้ก็มากระซิบกับผมว่าควรจะกลับไปอยู่บ้านเพราะถึงอย่างไรก็ไม่หายไส้เน่าแล้วผ่าตัดก็คงไม่ได้ผลผมก็มาถามเขาว่าสมมุติว่าเขาจะมีชีวิตอยู่อีก3 เดือนเขาอยากจะทำอะไรเขาตอบทันทีว่าอยากไปอยู่วัดป่ามะม่วงผมก็เลยไปขอให้นายสุขเขาพามานี่แหละครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่อาตมาช่วยหรอกพี่ชายของโยมเตี่ยต่างหากที่ช่วยท่านเจ้าของกุฏิไม่ยอมรับความดีความชอบทั้งนั่งแหละช่วยเพราะถ้าทั้งไม่สอนกรรมฐานให้เฮียเสงเขาก็มาสองอ้วไม่ไล่จริงละเปล่าเท่าแก่บกพยายามยัดเยียดความดีให้ท่านพระครูเอาละจริงก็จริงอาตมาขออนุโมทนากับโยมเตี่ยด้วยยังไงโยมเตี่ยก็ไม่ไปอบายภูมิแล้วท่านเจ้าของกุฏิแสดงมุทิตาจิตต่อเขาเพื่อความแน่ใจว่าน้องชายเท่าแก่เสงจะต้องตายในอีก3 เดือนข้างหน้าจริงดังที่แพทย์บอกหรือไม่ท่านจึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบและก็ได้พบว่าบุรุษผู้นี้มีทุนเดิมอยู่ 60%แล้ว
เหลืออีก 40%ท่านจะจัดการให้เฒ่าแก่เสงช่วย 10% ด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ส่วนอีก 30% ท่านจะเข้าพละสมาบัติ3 วัน 3 คืนช่วยดีเหมือนกันเราจะได้ชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับแกสมัยที่เราเป็นเด็กเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงคิดในใจรู้สึกยินดีที่จะได้ชดใช้หนี้ที่ทำไว้แต่ครั้งอดีตโยมเตียอาตมาถามจริงๆเธอว่ากลัวตายหรือเปล่าไม่กลัวว่าไม่กลัวตายแต่ก็ไม่อยากตายคนเป็นมะเร็งลำไส้ตอบแล้วถ้าสมมุติว่าโยมเตี่ยจะมีอายุยืนยาวต่อไปอีก5 ปีโยมเตี่ยจะทำอะไรว่าจะปฏิบัติกรรมฐานเหมือนเฮียเสงเขาจะปฏิบัติทุกวันแล้วสมมุตินะสมมุติอีกว่ามีเทวดาจะมาต่ออายุให้เตี่ยอยู่ต่อไปได้อีก5 ปีเตี่ยจะเอาไหมเทวดาหน้าไหนอีจะมาต่อให้อ้วละทั้งแต่ถ้ามีนะว่าจะให้เงินอี50,000คิดเฉลี่ยปีละ10,000ถ้าอีต่อไล่2 ปีก็ให้อี20,000แหมเตรียมให้สินบนเจ้านะโยมเตียแต่เอาเถอะอาตมาจะบอกเทวดาเขาว่าไม่ให้คิดเงินให้ต่อให้ฟรีอยากรู้ไหมว่าเทวดาองค์นั้นอยู่ที่ไหนไม่รู้นี่ไงเทวดาองค์นี้ไงท่านชี้เฒ่าแก่เสงแล้วบอกวิธีการตามที่เห็นหนอรายงานเฒ่าแก่บกดีใจเสียนักมีความรู้สึกเหมือนโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายไปในบัดดลนั้นเขาก้มกราบท่านเจ้าของกุฏิด้วยความซาบซึ้งใจตกลงโยมเฒ่าแก่อยู่ที่นี่7 วันนะอยู่เป็นเทวดาช่วยโยมเตี่ยเขาหน่อยท่านบอกเฒ่าแก่เสงยินดีครับหลวงพ่อแต่ผมคงจะต้องไปเอาเสื้อผ้าไม่ได้เอาชุดขาวมาเพราะคิดว่าส่งเฒ่าแก่บกเขาแล้วก็จะกลับพี่ชายคนป่วยว่าไม่มีปัญหาโยมไม่มีปัญหาประเดี๋ยวเบิกของวัดไปใช้จะต้องกลับไปให้เสียเวลาทำไมแล้วพวกยาสีฟันแปรงสีฟันประเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เขาจัดการหามาให้ครับอย่างนั้นก็ได้ครับงั้นผมจะฝากนายสุขไปบอกคุณกิมง้อเขาจะได้ไม่ห่วงเขาหมายถึงคนขับแท็กซี่ที่มาด้วยนายสุขจึงได้โอกาสกราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อจำผมได้ไหมครับที่เคยมากับเฒ่าแก่ครั้งที่แล้วเดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วครับหลวงพ่อหนี้สินก็จัดการใช้คืนเฒ่าแก่เขาหมดแล้วรถแท็กซี่ที่ใช้ขับหาเงินทุกวันนี้ก็เป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าเขาแล้วผมดีใจภูมิใจที่เป็นพลเมืองดีหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถ้าเฒ่าแก่เอาผมเข้าคุกตั้งแต่ตอนนั้นผมก็คงกลายเป็นไอ้มหาโจรไปแล้วคุกไม่ได้ช่วยให้คนเป็นคนดีนะครับหลวงพ่อเท่าที่ผมเคยเห็นคนดีๆไปติดคุกออกมากลายเป็นคนชั่วแล้วคนชั่วไปติดคุกออกมายิ่งชั่วหนักเข้าไปอีกผมว่ากิจการคุกนี่เลิกได้แล้วนะครับสู้เอาคนชั่วมาเข้าวัดดีกว่ายังพอจะมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้บ้างคนขับแท็กซี่พูดเสียยืดยาวสมกับที่มีโอกาสได้พูดท่านพระครูชอบอกชอบใจกับข้อเสนอแนะของเขาจึงชมว่าเข้าทีความคิดของโยมเข้าทีถ้าอาตมามีโอกาสได้คุยกับท่านนายกจะลองเสนอท่านดูท่านพูดยิ้มนี่ทานข้าวกันมาหรือยังคุยกันจนเพลินไปรับประทานอาหารกันเสียก่อนดีกว่านะเชิญที่โรงครัวเลยสมชายมานี่หน่อยท่านเรียกหาศิษย์วัดพาโยมเข้าไปรับประทานอาหารเสร็จแล้วพาไปหาที่พักให้พักห้องเดียวกันนะจะได้ช่วยดูแลคนป่วยให้โยมเฒ่าแก่ช่วยดูแลโยมเตี่ยท่านจำต้องอธิบายให้แจ่มแจ้งมิฉะนั้นศิษย์วัดก็จะเข้าใจว่าตัวเขาจะต้องไปนอนกับบุรุษทั้งสองด้วยขาดเหลืออะไรก็บอกเด็กเขานะโยมท่านบอก2 พี่น้องขอบพระคุณครับหลวงพ่อเฒ่าแก่เสงพูดพร้อมกับยกมือไหว้1 ครั้งผมเลยถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อเลยนะครับคนขับแท็กซี่กล่าวลาหากเขาอิ่มข้าวแล้วมาลาก็จะต้องรอคิวอีกนานเจริญพรแล้วเมื่อไรจะมาเข้ากรรมฐานล่ะ
ท่านเจ้าของกุฏิถาม ผมปฏิบัติทุกวันเลยครับ เรียนมาจากเฒ่าแก่เขาบอก ผมจะเปิดบ้านเป็นสำนักวิปัสสนาแล้วนะครับหลวงพ่อเดี๋ยวคนโน้นมาให้สอนเดี๋ยวคนนี้มาให้สอนคนชื่อเสงรายงานดีถ้าทำอย่างนั้นได้ถือเป็นมหากุศลเลยทีเดียวไม่มีอะไรจะดีไปกว่ากรรมฐานอีกแล้วสร้างโบสถ์7 หลังก็ยังได้บุญไม่เท่าการปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอีกด้วยคนทั้ง3ลุกตามนายสมชายออกไปแล้วบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกข์ก็พากันทยอยเข้ามาเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงไม่มีเวลาขึ้นไปตอบจดหมายช่วงเพลเวลาตี 2ท่านพระครูจำต้องพักการเขียนหนังสือเพราะต้องพักผ่อนหลับนอนท่านรู้ว่าหากตรากตรำกับงานมากเกินไปสังขารร่างกายก็จะทรุดโทรมเร็วกว่าปกติแม้เครื่องจักรก็ยังต้องหยุดพักนับประสาอะไรกับคนซึ่งมีเลือดเนื้อและชีวิตยังไม่ทันที่ท่านจะหลับเสียงคุ้นหูก็ดังขึ้นว่าจะบอกยาแก้โรคมะเร็งลำไส้ให้เอาไหมมะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้ใช้ยานี้ได้ไปได้ตำรามาจากไหนท่านถามในใจผีบอกเสียงนั้นตอบผีที่ไหนที่ไหนก็อย่ารู้เลยแต่รับรองว่าหายบอกคนหายมาหลายรายแล้วรายนี้จะหายไหมที่มาเมื่อตอนเพลน่ะท่านทดสอบเสียงประหลาดว่าจะรู้จริงหรือไม่หาย1,000%ก็ท่านจะเข้าพระสมาบัติช่วยเขาไม่ใช่หรือถ้ากินยาแล้วไม่ต้องช่วยไม่ได้หรือรายอื่นได้แต่รายนี้ไม่ได้ทำไมไม่ได้ก็ท่านลั่นวาจาไปแล้วถ้าไม่ทำตามนั้นท่านก็เสียสัจจะนะสิงั้นก็บอกมาบอกแล้วต้องลุกขึ้นจดไว้นะไม่งั้นตอนเช้าลืมหมดไม่รู้ด้วยต้องจดสิอาตมาต้องจดไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้วถ้าไม่เป็นอย่างที่บอกจะได้ปรับจะให้ปรับที่ใครล่ะปรับตัวเองนั่นแหละเอาละนะจะบอกละจำให้แม่นๆนะยาแก้โรคมะเร็งที่ว่านี้ก็คือใช้กล้วยน้ำว้าดิบมาหั่นตามขวางหั่นทั้งเปลือกนะจำได้หรือเปล่ากล้วยน้ำว้านะกล้วยอื่นไม่ได้แล้วก็ต้องดิบๆสุกไม่ได้อีกเหมือนกันไม่ต้องปอกเปลือกนำมาหั่นเป็นแว่นบางๆแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้งจ้างร้านขายยาบดให้ละเอียดเวลาจะกินให้ชงกับน้ำร้อนเหมือนชงชาดื่มเวลาหลายๆครั้งยิ่งมากครั้งเท่าไรก็ยิ่งดีเอาละลุกขึ้นไปจดได้แล้วจะไปแล้วหรืออยู่คุยกันก่อนสิเมื่อไม่มีเสียงตอบท่านจึงลุกขึ้นมาจดเสร็จแล้วจึงจำวัดเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดกับนายสมชายและนายขุนทองว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปฉันจะงดรับแขก3 วันหลวงพ่อจะไปไหนหรือครับนายสมชายถามจะเข้าพระสมาบัติให้เธอย้ายไปอยู่กับพระบัวเหียวชั่วคราวแล้วใส่กุญแจขังฉันไว้ข้างบนห้ามเยี่ยมห้ามประกันจนกว่าจะครบ3 วันแล้วถ้ามีแขกมาหาล่ะฮะหลานชายถามก็บอกไปตามนี้อย่าลืมนะห้ามใครขึ้นไปรบกวนเป็นอันขาดไม่ว่ากรณีใดๆแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะฮะหลวงลุงแต่กลับถูกนายสมชายตำหนิติเตียนนั่นปากหรือที่พูดนะปากหรือถ้าไม่ใช่ปากแล้วจะเอาอะไรพูดล่ะพี่นี่ถามแปลกหรือว่าพี่เอาตูดพูดได้นายขุนทองย้อนนี่พอทีอย่ามาทะเลาะกันต่อหน้าต่อตาข้าท่านพระครูปรามก็เข้ามาว่าหนูก่อนนี่ฮะหลานชายยังไม่ยอมหยุดก็ปากเองมันดีนักนี่พูดอะไรออกมาแต่ละทีฟังได้เสียเมื่อไรนายสมชายก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันเอาละพอกันทั้งคู่นั่นแหละขุนทองเองไม่ต้องห่วงข้าหรอกถ้าไฟมันจะไหม้ก็ให้มันไหม้เองขนของเองออกไปก็แล้วกัน
แล้วก็ไม่ใช่มัวแต่ขนของจนลืมขนตัวเองออกไปล่ะท่านบอกหลานชายแต่หนูห่วงหลวงลุงนี่ฮะชายหนุ่มว่าน่ะไม่ต้องห่วงข้าหรอกรับรองว่าข้าไม่ถูกไฟคลอกตายหรอกนาดวงข้าจะไม่ต้องตายด้วยไฟอ้อสมชายเธอจัดการปรุงยาให้โยมน้องชายเท่าแก่ด้วยนะแล้วท่านจึงบอกยาผีบอกแก่ศิษย์วัดเอาละเดี๋ยวไปจัดการตามที่สั่งก็แล้วกันสมชายเธอเป็นคนเก็บลูกกุญแจไว้เก็บให้ดีนะใครขอก็ไม่ต้องให้บอกว่าฉันสั่งท่านไว้ใจในสมชายมากกว่าเพราะหลานชายนั้นหากได้สินบนก็ใจอ่อนใจเปรี้ยตามนิสัยของคนที่งกมาตั้งแต่ก่อนเกิดสั่งการเสร็จท่านก็ลงมือตอบจดหมายคิดว่าตอบไปสัก2-3 ฉบับก่อนลงรับแขกโปรดติดตามในตอนต่อไปสวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านคือปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเน้อเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเน้ออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบ
หันทัพไมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามศรัทธานาบุญทั้งหลายตุลุงได้นำเอากรรมที่ว่าสาเหตุแห่งความล้มเหลวในชีวิตของตกคนนะตั้งอกตั้งใจจะดีจะให้มันเจริญรุ่งเรืองในอนาคตแต่แล้วมันล้มเหลวไปเพราะอะไรหยังจะเอาตำรานี้มาบอกให้พี่น้องทั้งหลายที่มันล้มเหลวไปเพราะหนึ่งบ่เข้าใจคนอื่นแม่ออกที่จดบัตรตันก็จดไว้เหียเนอหนึ่งไม่เข้าใจผู้อื่นสองไม่ประมาณตนบ่ฮู้จักประมาณตัวเก่ากินนักจ่ายนักเงียการนักวอกนักขี้ค้านนักหมู่เนี่ยบ่ฮู้จักประมาณทั้งนั้นสามไม่เดียงสาต่อการบ่เข้าใจในการในงานทำไปก็ได้ผลน้อยสี่ไม่สำนึกผิดชอบเมื่อมันดีก็มากาเร็วไปกาบัดสำนึกผิดชอบบ่แก้ไขบ่ปรับปรุงห้าโลภโมโทสันหันคนอื่นบ่ใจคนไปเหียเอาตัวเองเป็นคนเดียวโลภได้โลภเอาเรียกว่าโลภโมโทสันหกเย่อหยิ่งยะโสเย่อหยิ่งยะโสเจ็ดโป้ปดมดเท็จเอาตัวรอดไปเป็นวันโป้ปดมดเท็จแปดคบค้าเสเพนคนดีบอกคบไปคบคนบดีสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องสิบชาวชาวบ้านสร้างความเดือดร้อนให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเป็นข้อที่แปดข
ข้อที่เก้าเกียรติคร้านต่อการต่อการงานที่ค้านอยู่ง่ายกินง่ายนักบ่เอาเบาบ่สู้มานี่ข้อที่เก้าข้อที่สิบก่อหนี้ก่อสินชอบเป็นหนี้เป็นสินยืมของเปิ้นนี้ง่ายเวลาเอาคืนนี่ลบหน้าลบตาคนเจ๊ะคือคนล้มเหลวบ้านจองของตี้มด11ขี้เหล้าเมายา12หูเบาเฉาปัญญาคำว่าเฉานี่คือเหี่ยวแห้งปัญญาเหี่ยวปัญญาแห้งบลวกเต้าเปิ้น13ทำตัวหัวไม้คำว่าหัวไม้นี่หัวแข็งว่ายากสอนยากอวดลวกอวดหูมันตึงมีเต็มบ้านเต็มเมืองคนอวดลวกอวดหูจะว่านกก็มีหูจะว่าหนูก็มีปีกเป็นคนสองเพศบ่ยอมลงหัวไผถึงความเดือดร้อนขึ้นมาไผจ้อยบ่ได้เพราะเป็นคนทำตัวเป็นหัวไม้หัวต่อไปเรียนหนังสือกับครูก็สอนยากก่อความบดีจวนเปื้อนจวนฝุ่งไปในทางที่บดีไผมีผัวเป็นอย่างอี้ตุกเต้าตายไผเป็นมีเมียเป็นอย่างอี้ตุกเต้าตายมีลูกปอดจายมีลูกไม่ยิงเป็นเจ้าอี้ก็เดือดร้อนเต้าตายมีตู้เจ้าอยู่วัดขอบยาว่าบ่ฟังทำตัวเป็นใหญ่ในวัดในวาเอาใจตัวเองว่าใครไปก็ไปใครอยู่ก็อยู่เป็นตุหลวงก็บ่ได้เหมือนเพราะว่าทำตัวเป็นหัวไม้คนเฒ่าคนแก่เปิ้นมาว่าก็บ่ฟังจะทำเองบางเตื้อคนเฮานี่จะไปสากะตะตัวว่าหูลวกเห็บประตกประเสียงมันลวกอย่างอื่นมันก็ไปง่าวแถมยังควรจะฟังกรรมคนอื่นพ้องโบราณเปิ้นว่าจะออกบ้านไปไหนจะกิ้มห้องจะลงเฮือนจะกิ้มตักแจ๊กขนาดจะกิ้มนะอู้กำคนยังบ่ได้เปิ้นบ่ไปแล้วเปิ้นบ่เหี้ยแล้วแสดงว่าจะมีเหตุมีอันตรายต่างหน้าต้องประกอบด้วยธรรมมีคุณธรรมเหี่ยพ้องเรียกว่าโสวัจสตาความเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายตี้หัวไม้นั้นเพราะอันหยังเพราะบ่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาก่อนไผ่ทัดทานบ่ได้ทำลงไปก็เสียแต่อย่างกรรมบักเก่าเปิ้นว่าคนเฒ่าไปหันละอ่อนฟันมีดเข้าบ้านคือถากไม้เนี่ยเพิ่นจะถากไปทางหน้าอันนี้ถากไม้เข้ามาหามือตัวเก่าเข้าหาตัวเก่าอันนี้ว่าถากไม้เข้าบ้านฟันไม้เข้าบ้านคนเฒ่าเปิ้นหันว่าไอ้น้อยอย่าไปฟันไม้เข้าบ้านจะไปถากไม้เข้าบ้านกำมีดและถากไม้เข้ามาตั้งตัวไอ้น้อยจะไปแย่จะอ่านจะไปฟันไม้เข้าบ้านเขาใส่คนเฒ่าอย่างบ้านลุงว่าบ้านเฮาอย่าแถมสักกรรมถากไปเสียมีดผะแลดไปต่ำใส่นิ้วจี้นิ้วโคเลือดย้อยโซมีดมันคมเร็วไปเร็วมาบูจะไปเปิ้งไผโล่นไปหาอีลุงขอดตุ๊ดเลือดนึกผมกำเตะมีดเข้ามือผมอีลุงก็ว่าโอ้มาใจมือลุงโลมือไผ่มือมันกะตุ๊ดของไผ่ของมันกะโดนแก้ไขจะอี้มันมีบัดหน้าเมตตาผาลมคนหัวแข็งนี่นะว่าอย่างบ่ฟังแต่เจ้าตุลุงมานั่งในห้องทรงไปได้ยินท่านมหาวิษณุว่ากรรมตุลุงใจดีขึ้น
ว่าเวลาบรรยายธรรมเนี่ยอย่างในห้องส่งนี่อู้จะไปอู้โวยเปิ้นฟังบัดตันเตื้อกรรมจัดม่วนจัดดีบ่ฮู้เรื่องสกรรมว่าโวยไปเหี่ยรบไปเหี่ยท่านมหาเปิ้นว่าฮือตุลุงว่าตุลุงเป็นครูบาอาจารย์ของเปิ้นเป็นปรมาจารย์ของเปิ้นมันถูกจะฟังกรรมตุลุงเนี่ยอู้ฮือเปิ้นฟังลูกบ่ใจอู้เฮาฟังฮือมันปนปากปนคอเมื่อหูอย่างอินเฮาก็อู้จะจ้าน้อยคนได้ยินมันชัดถ้อยชัดคำพอได้ยินแล้วตุลุงก็สบายใจว่าท่านมหาเนี่ยประกอบด้วยธรรมะอันเหมาะสมเรียกว่าโสวัจจสตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายบ่หัวดื้อบ่หัวแข็งบ่ทำตัวเป็นหัวไม้เรื่องอย่างของมันเรื่องไผ่เรื่องมันกะอันนี้ละกำลังหัวแข็งละว่ายากสอนยากอันตรายอนาคตนั้นก็คือความล้มเหลวแน่นอนแล้วก็อู้ปนปากปนคอจะไปอ้อมแอมบางทีมันถูกตัวเก่าแต่มันละมันบัดถูกคนอื่นเตื้อหนึ่งตุลงเอาผ้าป่าไปตอดติดปุ้นที่เจียงไฮ้ตังปูนนี่นักแกอยู่พองเนอเปิ้นเกียมต้อนรับผ้าป่าเปิ้นบ่ใจเอาเข้าเอาแกงมาเลี้ยงเฮาเลี้ยงอย่างเฮาเนี่ยอย่างเดียวเล่นเอาเหล้ามากินตัวคนเฒ่าคนหนึ่งอายุ90ปลายละเสียงดังเนี่ยเป็นคนไทยดังปากกลางพวกมันเมาเหล้าเลยมึงมั่งละเข้ามาไหว้ตุลุงหลวงพ่อผมนี่อายุเท่าไหร่หลวงพ่อรู้ไหมสัก70-80ไม่ใช่ผมนี่90กว่าแล้วสุขภาพผมแข็งแรงดีฟังเสียงผมแล้วฟังเสียงดังฟังชัดด้วยอมลิ้นอยู่ว่าเสียงดังฟังชัดผมเนี่ย90กว่าแล้วหลวงพ่อเสียงดังฟังชัดโดยเป็นดีไข้หัวเสียงดังฟังชัดอมลิ้นอยู่เสียงดังฟังชัดปรับปรุงตัวเก่าไปฟังชัดเมื่อใดอันเนี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างมาให้ฟังบ่ได้บ่ใจเล่าขวัญเปิ้นถ้าเล่าขวัญแล้วเขาจะบอกเป็นตัวเป็นตีนว่าไปตอดวัดใดบ้านใดหมอกเจียงไฮ้นี่ก็เอาละเพราะบ่ฮู้ตัวเก่าออกบ้านออกจองบ่เข้าบ้านเข้าจองพ่อก็ว่าบ่ได้แม่ก็ว่าบ่ได้พอเฮือลูกเฮือหลานระวังเด้อเปิ้นก็เป็นคนเฮาก็เป็นคนก่อนว่าเฮือน้อยกำเดียวเปียกระเป๋าหนีละไปบ่ฮอดในตึกในเพียวในก็ประเดี๋ยวก็ปิกมาละเสียเวลาไปหันจัดเหมือนนะที่จะช่วยการช่วยงานเปิ้นเพราะอย่างเดียวแต่น่ะคือใจของตัวเองเนี่ยเป็นหัวไม้หัวต่อมันแข็งหัวแข็งว่ายากสอนยากเปิ้นจะจุงก็บื้อจุงลู่ไปก่อนเหียเปิ้นจะซ่อนก็บื้อซ่อนลู่โดยไปทางโกนเป็นคนว่ายากสอนยากคนหนุ่มบัดเดียวถ้าอย่าบ่ฮู้เรื่องก็คำว่าซ่อนงัวควายบางตัวมันเป็นอย่างนั้นลูกซ่อนนี่หมายความว่าฮืองัวไปก่อนฮือควายไปก่อนและเจ้าของมันกำเชือกตัวก้นอันเนี้ยเรียกว่าซ่อนเจ้าของจะตัวก้นก็ลู่ไปก่อนเจ้าของจะไปก่อนก็ลู่ตัวก้นอ้นก็บ่ใจเห็นก็บ่ใจจะฮื้อนำก็นำบ่ได้เปิ้นจะนำก็บ่ฮื้อนำขวางบ้านค
ขวางเมืองเป็นคนว่ายากสอนยากอยู่ในวัดตู้หลวงก็การอยู่ในโรงเรียนครูก็การอยู่กับพ่อกับแม่ก็การรำคาญเหมือนกับกินขำเขี้ยวนะรำคาญจะสวกก็บ่ออกบ่สวกก็ขำอยู่หั่นเติกกำกึดเปิ้นบางทีเฮาก็จัดนายไล่ก็ไล่บ่ได้อินดูพ่ออินดูแม่มันพ่อแม่ดีๆตึกลูกบ่ดีเป็นนักเลงหัวไม้นะทำตัวเป็นหัวไม้นี่ถ้าไผได้ยินได้ฟังเกยเนี่ยจะอี้มาแล้วใครเฮอเป็นคู่เป็นคนดีก็พยายามจะไปเป็นมอดจะเป็นหัวไม้หัวแข็งว่าง่ายสอนง่ายเตอะเปิ้นตึงอินดูเปิ้นตึงสงสารถ้าว่ายากสอนยากเลยไผบ่อินดูไผบ่สงสารแค่นตื้อกับปล่อยตามยะถากรรมของมันงัวตัวเดียวกินหญ้าแผกหมู่อยู่ตัวหมู่อยู่ตัวเพื่อนตัวฝูงกินหญ้าตัวกันมีเสือมีสิงอย่างมาจะมาคบมากราบก็ช่วยกันควิดได้งัวบางตัวไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงแอบไปตีตัวออกจากเพื่อนจากฝูงขโมยมาหันขโมยเอาไปฆ่ากินเนี่ยเสือสิงมาหันเสือสิงเอาไปกินเนี่ยบ่มีไผจ้วยคือบ่เข้าหมู่บ่เข้าเปื้อนเข้าฝูงมีรายหนึ่งมาปับตุกกับตัวลุงลูกบ่ฟังกรรมหัวไม้สอนยากยังบ่ปอขี้ค้านตัวแถมเฮียนก็บ่จบจำเนี่ยการก็บ่เนี่ยไปทำงานตัวเปิ้นเนี่ยพ่องบ่เนี่ยพ่องเปิ้นก็ไล่ออกแล้วมาปรึกษาหารือกับตุลุงว่าจะเนี่ยจะใดโอ้ตุลุงก็ว่าคนเจือนี้มันบอกอาบน้ำฟังธรรมบอกฟังกำไผหัวแข็งก็เลี้ยงไว้หั่นเถอะมันอาจจะหูคิงมาโมลูนอายุ30มันจะหูคิงมาโมลูนมันอาจจะหูบุญหูกุลก็ได้ถ้ามันจะไปที่ไหน9 วัน10 วันก็ปล่อยมันไปมันตึงตึกหันละมันมีอย่างแล้วหน้าก็คนตาก็คนหุ่นคนหมดแต่ประพฤติปฏิบัติเป็นคนหัวไม้ปู่ป้านาอาพี่ป้านาอาไผสอนก็บ่ได้ตึกอะละเกาะหูข่าวตายรถจนกาตายเปิ้นฆ่าก็เอาศพมาเผาเหียเพื่อตัดสินใจอย่างอี้เตอะบ่ถ้าไปพัวพันกับมันบ่เหลืออยู่ก็มีแต่ความตกอกตกใจขี้ค้านเอวยาวหลังยาวเฮาก็บ่ใจอยู่กับมันตะฮอดเท่าฮอดตายบางทีอาจจะตายก่อนมันก็ได้คือมันสำนึกตัวเมื่อลุ้นถ้าโจกมันยังดีอยู่บารมีเก่ามันยังมีอยู่มันอาจจะร่ำจะรวยคนจำพวกนี้บ่มีหนทางที่จะฮื้อร่ำฮื้อรวยนี่บ่อยมันไปเถอะเพื่อตัดสินใจเหียอย่างที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าอนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวใช่ตนเฮาแปลงมันขึ้นมาได้แต่แปลงก็ร่างกายตาหูจมูกเล่นกายใจกระดูกกระด้าวอย่างเฮาสร้างมันมาแต่จิตใจนี่มันสร้างบ่ได้ของไผของมันติดตัวไผตัวมันลูกดีแต่พ่อแม่บ่ดีก็มีพ่อแม่ดีแต่ลูกบ่ดีก็มีเพราะฉะนั้นเฮาต้องเอามาพัวพันกันมาผสมประสานกันนักมันถึงจะมีความสุขบานหวานใจมันถึงจะปลงตกได้ถ้าเฮาปลงตกบ่ได้นี่ก็ตุกกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับละทำใจเหียงั้นไปอยู่กับไผกินกับไผก็ตามใจมันที่ไหนมันจะอบอุ่นเหมือนอกพ่ออกแม่นี่ถึงมีละฮ้อนก็บ่ได้อาบอยากก็บ่ได้กินปล่อยมันถ้ามันไปสุดดำสุดโหแล้วมันจะปิกมาคนเดียวมันบอกปิกก็แล้วไปถ้าเมาหันหน้ามันเต้าใดเฮาก็ตุกใจต่ออันปงตกเหีย
อันนี้ก็แนะนำไปให้อันละอย่ามาเกิดว่าลูกในท้องในไส้นี่ก็ตามใจเด้อแนะนำแล้วบอกเอากรรมขอเมตตากับไผ่ก็จ้างเถอะเนอะอย่าไปเป็นนักเลงหัวไม้เวลาและสายน้ำมันบัดท่าไผ่เอาเวลาไปทุ่มไปเทนักลำไปเพื่อร่วมอกร่วมใจกันกูบ้านกูจองพอแล้วมันสง่างามจุ่มเนื้อเย็นใจคือว่าง่ายสอนง่ายกันว่าไปเนี้ยมันอย่างเสียเวลาให้บ่ได้ก็ตามใจอันนี้เฮาบอกว่ากันอันนี้เป่าเตินปลุกระดมกันคือหูบ่ได้ตุลุงจะย่างให้ก่อนเน้อปนมมือเนิดตุลุงจะฮื้อปอนอายุวัฏโกธนะวัฏโกสิริวัฏโกญัสสะวัฏโกพละวัฏโกวนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาตุขโลกาพญาเวลาโสกาจันตุจุปตวะอเนกาอันตะระญาปิวินาสันตุจเตจสาวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ หน่อยอันนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศข่าวสารงานบุญแล้วก็มีรายชื่อนี่เปิ่นมาหอมกันน้ำกับไฟเนาะพระโอรสกับใจเรื่องราวเป็นยังไงก็ลองฟังพอในอดีตการครั้งพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงปรณสีโพธิสัตว์เกิดในตระกูลอมาตย์เมื่อเจริญวัยใหญ่มาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้สอนอัดสอนธรรมแก่พระเจ้าพมทัตครั้งนั้นพญาเจ้าเมืองทรงระแวงพระโอรสว่าจะก่อการกบฏก็เลยเนรเทศออกไปจากอาณาจักรพระโอรสก็พาพระชายาออกจากพระนครไปอาศัยอยู่ในแคว้นกาสีแห่งหนึ่งต่อมาพระโอรสก็ทรงหู้ข่าวว่าพระบิดาสวรรคตแล้วเกิดว่าเฮาจะครองราชสมบัติอันเป็นราชสมบัติของตระกูลก็เลยกลับมาสู่เมืองปรณสีระหว่างทางพระโอรสก็พบกับเจ้าบ้านคนหนึ่งเจ้าบ้านคนนี้ก็ฮื้อห่อเข้ามากินระหว่างทางแล้วบอกให้แบ่งภรรยาตัวแต่พระโอรสบ่ยอมแบ่งให้ภรรยากินคนเดียวเหี่ยหมดฝ่ายภรรยาก็คิดว่าปวดใจคนนี้อย่ามาใจดำนะพระโอรสก็ได้ครองราชสมบัติที่กรุงปรณสีแล้วแต่งตั้งให้ภรรยานั้นได้เป็นมเหสีบ่ได้ประทานเครื่องประดับอันอย่างคือการยกย่องเหมาะสมกับตำแหน่งโดยทรงหันว่าตัวอีก็พอแล้วสำหรับนางมเหสีบ่ได้ตรัสถามถึงความเป็นอยู่ของมหาเทวีแม้แต่คำเดียวอาจารย์เกิดว่ามหาเทวีเนี่ยเปิ้นมีอุปการะนักมีความจงรักภักดีต่อพญาเจ้าเมืองแต่ว่าพญาเจ้าเมืององค์ใหม่นี่บ่ได้สนใจพระนางแม้แต่น้อยเฮาจักให้พระองค์ประทานเครื่องประดับแล้วก็ยกย่องให้มหาเทวีสมกับได้รับตำแหน่งอันนี้อมาตย์อันเป็นโพธิสัตว์นี่ก็ไปเข้าเฝ้ามหาเทวีแล้วก็ไว้ระยะสมควรที่ยืนตัวเองแล้วก็มหาเทวีก็ถามว่ามีอันยังกะอมาตย์ก็กราบทูลเรื่องราวต่อไปว่าข้าแด่มหาเทวีข้าพระองค์เนี่ยจะรับ
รับราชการบำรุงพระองค์จะได้ต้อนผ้าต้อนก้อนเข้าเพื่อจะนำมาฮื้อพระบรรดาบิดาผู้แก่ผู้เฒ่าพ่องกาพระเทวีก็บอกว่าแม้แต่ตัวเฮาเองก็ยังบ่ได้เลยจะมาได้ก้อนน้ำก้อนเข้าจะมาได้ต้อนผ้าเฮาจะเอาที่ไหนมาท่านในเวลาที่ได้อันอย่างมาเนี่ยเฮาบ่เคยได้บัดนี้พญาเจ้าเมืองบ่ได้พระราชทานอย่างเฮาเลยการพระราชทานอย่างอื่นจงยกไว้พระองค์เมื่อกำลังเสด็จเพื่อรับราชสมบัติก่อนหน้านั้นได้เข้าหอหนึ่งระหว่างต่างก็ยังบ่แบ่งให้เฮากินกับกินคนเดียวเสียหมดอามาตย์ก็บอกว่าโอ้ข้าแด่พระแม่มหาเทวีเจ้าพระองค์จักกล้าทูลอย่างนี้ต่อหน้าพญาเจ้าเมืองก่อกล้ากะมเหสีก็ว่าอีกล้ากะทีนี้อามาตย์ก็วางแผนกับมหาเทวีไปยืนอู้กันในเรื่องราวที่ผ่านมาฮือพญาเจ้าเมืองได้ยินแล้วก็จะฮือได้ยินความดีของมหาเทวีพ่องเมื่อพญาเจ้าเมืองเสด็จมาถึงกู้ก็ทำทีทำท่าอู้เรื่องที่จะขอความช่วยเหลืออามาตย์ก็บอกว่าโอ้แม่เจ้ามหาเทวีทรงใจดำนักควรจะมอบอันยังให้พ่อแม่เข้าสัก1 ถังกาบดีกามหาเทวีก็ว่าเจ้าจะเอาอันยังขนาดเฮายังบ่ได้บ่เคยได้อันยังกับพญาเจ้าเมืองเลยบ่มีการยกย่องมอบตำแหน่งให้แล้วก็บ่มีอันยังให้สมเกียรติพญาเจ้าเมืองได้ยินถึง2อู้กันก็คิดว่ามันแต้อย่างที่ถึง2อู้เฮาบ่เคยให้ความฮักบ่ให้ความเมตตากับมหาเทวีทั้งที่เป็นกู้สุขกู้ทุกข์กันเนี่ยบ่เคยทอดทิ้งเฮาเลยเนี่ยอันนี้ก็แสดงอาการรับรู้รับทราบถึงความรู้สึกของเฮาอามาตย์ได้โอกาสก็เลยทูลพญาเจ้าเมืองว่าบุคคลควรนอบน้อมต่อผู้ที่ควรนอบน้อมควรคบกับคนที่ควร